ริ้วรอย ความหย่อนคล้อยของผิว คือสัญญาณแห่งวัย อย่าให้ผิวฟ้องว่าคุณอายุเท่าไหร่ ทางเลือกแห่งการย้อนวัยผิว เอเนดรา นวัตกรรมเซรั่ม FIR ที่สุดแห่งการลดเลือนริ้วรอย เซรั่มที่ใช้นวัตกรรม FIR ที่ได้รางวัลเหรียญทองในงานนวัตกรรมโลก Geneva Invention ณ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ กับห้าคุณสมบัติเพื่อผิวหน้าอ่อนเยาว์ ซ่อมแซมบำรุงลึกทั้งสามชั้นผิว Reduce Fine Lines ช่วยลดเลือนริ้วรอยร่องตื้นระยะแรกเริ่ม ให้ผิวกระชับขึ้นทันที Anti Wrinkles ช่วยป้องกันและลดเลือนริ้วรอยร่องลึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ Filler เติมเต็มร่องลึกเพื่อผิวอิ่มฟู เสมือนกลไกของฟิลเลอร์ ทำงานลึกระดับชั้นใต้ผิวหนัง Moisture ช่วยเติมความชุ่มชื่นยาวนาน Whitening เติมความกระจ่างใสให้ผิวอย่างเป็นธรรมชาติ ให้ผิวของคุณอ่อนเยาว์ เผยความสาวย้อนวัยอีกครั้ง เอเนดรา Anti Aging Serum Concentrate ที่สุดแห่งการลดเลือนริ้วรอย